การหาเงินจาก YouTube Membership จาก 29 ล้านบาทแต่ตอนนี้ลดราคา 99.9999% เหลือแค่ 29 บาทเท่านั้นเหลืออะไรแถวๆนั้นแหละผมคิดเลขไม่เป็นช่วยผมหาเงินมาจ่ายค่าจ้างคนพากย์ค่ามาม่าที่ผมกินตอนตัดวิดีโอและค่าที่ผมโดนเพื่อนยืมเงินไปแล้วไม่คืนและเผลอๆผมอาจจะยอมจ่ายค่าจ้างคนตัดต่อที่ผมสั่งแก้งานมาแล้ว8รอบด้วยและที่สำคัญที่สุดค่าเกม Elden Ring DLC เห็นไหมครับมีแต่เรื่องสำคัญทั้งนั้นและสิ่งที่คุณจะได้นั้นมีค่ามากกว่าเพชรพลอยและอัญมณีใดๆรอยยิ้มของ Introvert